สวัสดีครับผมโตโร่โคมสึครับกับโคมสึกันดั้มชาแนลกันพาบ้านๆของเราวันนี้ผมภูมิใจนำเสนอ MG ตัวนี้ครับนี่กล่องใหญ่เลย MSN 00100 Hiyakushiki เวอร์ชัน 2.0 นี่ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบกันพาแนวสีเคลือบสีพิเศษหรือว่าจะออกเป็นสีทองๆเนี่ยคลิปนี้ห้ามพลาดนะครับเพราะวันนี้ผมมีการส่องแผงแบบชัดๆแล้วก็ละเอียดมาฝากเลยนอกจากนี้ก็จะมีการต่อประกอบกันดั้มแบบ stop motion สไตล์โคมสึนี่วันนี้เรามีหลายอย่างให้ชมเลยนะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเพลิดเพลินกับคลิปตัดต่อของผมในวันนี้จนจบคลิปไปพร้อมกันนะครับตอนนี้เรามาเริ่มจากการเปิดกล่องส่องแผงก่อนเลยไปดูครับแล้วก็มาเปิดกล่องกันเลย MSN 00100 เนาะ Hiyakushiki ขออนุญาตวางเป็นแนวนอนแล้วกันเพราะว่าแนวตั้งนี่โต๊ะไม่พอจริงๆมันเล็กมากเลยโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยข้างในเป็นไงเนาะนี่ออกมาแล้วข้างในก็จะเป็นสีทองนะคู่แรกซ้ายขวาที่เห็นอยู่ครับทองเนี่ยก็จะบางคนก็เรียกว่าทองตุ่นเนาะแต่สำหรับผมว่ามันไม่ได้ตุ่นเท่าไหร่คือตุ่นเนี่ยมันก็น่าจะเป็นแบบเหมือนกับสไตล์ฟรีดอมอะที่เป็นมือสไตล์ฟรีดอมเนาะอันนั้นน่าจะเป็นตุ่นแต่เนี่ยผมว่าเรียกว่าเป็นทองด้านดีกว่าเพราะว่ามันไม่ได้แค่มันเป็นสีทองไม่ได้แค่แบบแวววาวมากเท่านั้นเองเนาะเปิดเลยดีกว่าเกรดทุกอันเนี่ยเป็นอันเดอร์เกรดหมดเลยดังนั้นอ่ะไอเรื่องของรอยเกรดที่เกิดจากการตัดเวลาเราประกอบเนี่ยก็ไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่อีกอย่างเป็นสีทองด้วยสีทองเนี่ยถ้าเราไปตัดหรือเราไปลบมันเนี่ยมันคงแต้มยากพอสมควรเนาะอันนี้ก็เป็นโครงในเนาะโครงในส่วนที่เป็นสีนี่นี่ครับสีเหลืองแล้วก็สีเงินเนาะสวยทีเดียวเลยจะมีสีแดงนี่มันแดงในกล้องอาจจะดูแบบแดงสดแต่ความจริงมันออกเป็นแดงแบบเลือดนกอะครับแดงเลือดนกเลยสวยtransfer decor เนาะแล้วก็ฟอยล์สติ๊กเกอร์ที่เหลือก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะเป็นตอนนั้นแถมไม่เป็นแคมเปญตอนนั้นละมึงโอเคโอ้อันนี้นี่คงต้องซื้อเพิ่มเนาะพาเสริมหรือเปล่าเป็นตัวปืนใหญ่นะใบปลิวแนบมานี่คงเป็นเกมมั้งผมเองไม่ค่อยได้เล่นเกมออนไลน์เท่าไหร่สุดท้ายก็เป็นคู่มือคู่มือนี่สวยมากเลยนี่ผมชอบเลยอะภาพนี้โอ้โหสวยอะสวย สวยจริงๆเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของคู่มือดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะคู่มือครับโมบิลสูตรตัวนี้เนี่ยจะปรากฏอยู่ในภาคของโมบิลสูตรซีต้ากันดั้มแล้วก็โมบิลสูตรกันดั้มดับเบิลซีต้า
โดยพลอตก็คือเนี่ยครับ Quattro Baggina นี่คนนี้ครับหรือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือชาอัสนาเบิลพับแขนเสื้อนั่นเอง ผมดูภาคของซีต้ากันดั้มแล้วเนี่ยก็ยังสงสัยในความสัมพันธ์ของอามูโรกับชาเลยครับว่าจากครั้งก่อนเนี่ยสงคราม1 ปีที่เคยดูว่าเป็นคู่ปรับตลอดกาลเนี่ยพอมาภาพนี้มีความรู้สึกว่าเหมือนคล้ายจะเป็นพันธมิตรกลับมารักกันได้ยังไงเนาะใครสนใจก็ติดตามได้เลยครับในภาคของมูบิสูตรซีต้ากันดั้มสำหรับนี่มูบิสูตรตัวนี้ MSN 00100 เฮียกุชิกิคำว่าเฮียกุนี่ในภาษาญี่ปุ่นก็หมายถึง100ดังนั้นตัวเลขก็จะเป็น MSN 00100นั่นเองครับเป็นหนึ่งในโมบิสูตรโครงการของซีต้าหรือซีต้าโปรเจกต์ซึ่งตัวเลข100เนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงลำดับที่100แต่ว่าทางนักพัฒนาศาสตราจารย์นากาโนะได้พัฒนาให้มีความล้ำสมัยทั้งภายในและภายนอกเพื่อให้สามารถใช้ได้และคงอยู่ได้ถึง100 ปีกันเลยทีเดียวครับนี่ส่วนเรื่องของการพัฒนาชากุชิกิตัวนี้เนี่ยได้พัฒนามาจากตัว MSN 001 Delta Plus นี่ดูแล้วก็คล้ายกันมากเลยเนาะแต่จะมีจุดแตกต่างกันในบางจุดก็คือส่วนที่เป็นของหัวไหล่แล้วก็ส่วนของปลายขาหลังจากชากุชิกิตัวนี้เนี่ยในภาค0089ได้จบลงแล้วเนี่ยก็จะเจออีกครั้งหนึ่งในภาคของยูนิคอร์นนู่นเลยครับเป็น MSN 001A1 นี่ Delta Plus แล้วก็นี่ก็คือตัวของซีต้ากันดั้มนะครับตัวเอกของเรื่องซึ่งผมมองว่าภาคนี้เนี่ยโมบิสูตรที่เด่นๆมีเยอะเลยดังนั้นซีต้าเลยดูไม่ได้เด่นหรือโดดเด่นมากเท่าไหร่นักเนาะตัวซีต้าเนี่ยพัฒนามาเป็นตัวนี้ครับ RGZ91 หรือ Refine Gundam Zeta ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็จะได้พบเห็นกันในฉากตอนเปิดของภาคชา Scatter Attack นั่นเองนี่ฉันชาอัสนาเบิลจะเก็บกวาดพวกมันเองอามุโรคิดอะไรแคบเวลาที่โลกจะพินาศได้มาถึงแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างในดีกว่าว่าคู่มือข้างในมีอะไรกันบ้างครับมาดูเลยครับในการแยกสีระหว่างโครงในเกราะนอกท่อไฮดรอลิกแล้วก็สายเชื่อมพลังงานเนี่ยผมว่ามันออกมาสวยงามเลยทีเดียวครับมันเป็นสูตรตัวหลักนอกจากตัวนี้แล้วก็จะมีตัวของซีต้ากันดั้มมาร์ค II แล้วก็ DJ ครับผมสำหรับตัวคู่มือก็มีเท่านี้ครับเดี๋ยวเรามาต่อเลยดีกว่าครับไปเลยครับDidn't know that the honeymoon's just a phase. Now I understand, I learned it firsthand with you. Thought it would last forever. Oh, you.
몰랐나 봐 Sound really fine 너와 함께 했었던 시간이 길었어 나봐 난 네 옷을 또 보고 있어 Hey hey yeah yeah I can't control Hey hey yeah yeah I miss you baby Hey hey yeah yeah 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 I say I'm really fine Feels like love Cupid made a shot Straight into my heart Now I'm falling fast and my world's expanding Feels like love Even though we're kinda nervous Together we'll be strong I don't know for sure all I know feels like didn't know itครับนั่นก็คือส่วนแรกของ MG 1:100 ฮิยากุชิตัวนี้เนาะอันนี้ก็ปาไปประมาณสัก20 นาทีแล้วมึงส่วนแรกเนี่ยวันนี้โชว์ของโชว์หุ่นมากไปหน่อยคือช่วงหลังนี่ยิ่งทำคลิปมันยิ่งยาวขึ้นเนาะไม่รู้ยังไงเอางี้ละกันผมมีอีกส่วนนึงก็คือส่วนของจุดเสียหรือข้อเสียของ MG ตัวนี้ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ข้อควรระวังอันเป็นพิเศษว่า MG ตัวนี้ต้องระวังอะไรบ้างและอีกอันนึงที่อยากติดตามชมก็คือตัวของดีคอลผมเนี่ยกะว่าจะเอาตัวเนี้ยมาติดดีคอให้หมดแผงเลยคือดีคอมันไม่ได้เยอะหรอกนะ
แต่ว่าลองดูว่าติดหมดแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป๊ะหรือเละยังไงอยากให้เพื่อนๆตามชมเลยนะครับวันนี้เนี่ยถ้าใครชอบคลิปที่ผมทำมาไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้หรือคลิปไหนเนี่ยฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมสั่นกระดิ่งริงเบลออยผมด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะไม่พลาดมาเจอกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมหมดเวลาแล้วครับโตโร่คอมมัสึสวัสดีครับ